เริ่มมีความหวังขึ้นมาอีก 13 ชีวิตส่งสัญญาณ หน่วยซีลพบสัญลักษณ์เพิ่มในถ้ำเห็นแล้วรู้เลยพวกเขารอเราอยู่ สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับยูไลท์ข่าวดัง จากกรณีมีเด็กนักฟุตบอลและผู้ฝึกสอนหายเข้าไปเที่ยวในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนในวนอุทยานขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายเมื่อช่วงเย็นวันที่ 23 มิถุนายนที่ผ่านมาต่อมานายดำรงหานภักดีนิยมหัวหน้าวนอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนสำนักงานพัฒนาพื้นที่อนุรักษ์ที่ 15 รับแจ้งว่ามีผู้ที่พากันเดินทางเข้าไปเที่ยวในถ้ำหลายคนแล้วไม่กลับออกมาอีกเลยโดยพบรถจักรยานรองเท้าบริเวณทางเข้าถ้ำหัวหน้าวนอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนสำนักงานพัฒนาพื้นที่อนุรักษ์ที่ 15 รับแจ้งว่ามีผู้ที่พากันเดินทางเข้าไปเที่ยวในถ้ำหลายคนแล้วไม่กลับออกมาอีกเลยโดยพบรถจักรยานรองเท้าบริเวณทางเข้าถ้ำเมื่อวันที่ 26 มิถุนายนพลเอกธงชัยสารสุขผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาผบนทพ.เปิดเผยว่าตนได้สั่งการให้หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 35 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยพอ.ชาคริต ปรุงสุวรรณผู้บังคับหน่วยจัดชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วของหน่วยจำนวน 5 คนเข้าร่วมติดตามเหตุการณ์และประเมินสถานการณ์ในเบื้องต้นอย่างใกล้ชิดร่วมกับชุดปฏิบัติของปภ.จังหวัดและเตรียมให้การสนับสนุนเครื่องมือหากได้รับการร้องขอตามขีดความสามารถที่หน่วยมีพลเอกธงชัยกล่าวต่อว่านอกจากนี้ยังได้ประสานการปฏิบัติกับชุดค้นหาและกู้ภัยของทางหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือผบนสรหรือหน่วยซีลในการสนับสนุนเครื่องมือจำเป็นที่ต้องการและจัดยานพาหนะสนับสนุนในการขนย้ายลำเลียงอุปกรณ์ต่างๆให้กับกองอำนวยการร่วมของจังหวัดที่ตั้งขึ้นเพื่อระดมความช่วยเหลือทั้งปวงซึ่งคาดว่าผู้ประสบภัยยังมีชีวิตแต่ยังไม่สามารถติดต่อได้พลเอกธงชัยกล่าวอีกว่าทั้งนี้จากการรายงานของชุดปฏิบัติการของหน่วยซีลพบร่องรอยการเขียนชื่อและการขีดเขียนบนผนังถ้ำเป็นลูกศรมีการประทับรอยฝ่ามือและจัดยานพาหนะสนับสนุนในการขนย้ายลำเลียงอุปกรณ์ต่างๆให้กับกองอำนวยการร่วมของจังหวัดที่ตั้งขึ้นเพื่อระดมความช่วยเหลือทั้งปวงซึ่งคาดว่าผู้ประสบภัยยังมีชีวิตแต่ยังไม่สามารถติดต่อได้พลเอกธงชัยกล่าวอีกว่าทั้งนี้จากการรายงานของชุดปฏิบัติการของหน่วยซีลพบร่องรอยการเขียนชื่อและการขีดเขียนบนผนังถ้ำเป็นลูกศรมีการประทับรอยฝ่ามือประสานงานอย่างใกล้ชิดและให้การสนับสนุนเครื่องมือตามขีดความสามารถอย่างเต็มที่พร้อมรายงานความคืบหน้าเป็นระยะให้กับผู้บังคับบัญชาทราบถึงสถานการณ์ตามช่วงเวลาต่อไปอย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งเมื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของยูไลท์ข่าวดังนะคะขอบคุณที่ติดตามค่ะ